สดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดลานโพนาเกลือพัทยาครับไปดูอาหารทะเลกันดีกว่าการทะเลมากมากโดดพูดไปไหนอะตายตาเลยมันกับลิงจะทำสว่าลมกูจับเรียนมาเลยจ้าน้ำจิ้มชิมมานะจ้าเอาละจ้าผักไว้เล็กอยากดีนะมองให้ครับอ้อยมีพวกพม่าอยู่มหาชัยมีนี่หมดเลยเนาะมีพม่าเลยเมื่อก่อนไม่มีนี่ไงตะกระโปรงพังงาเลย สามวันรวยนะจ๊ะ ใจอยู่ เอาไปแกงส้ม เก๋า ปลาเก๋าไปแกงส้มปลาเก๋า300ค่ะจระเม็ดละค่ะ600ค่ะ แล้วสิ เดี๋ยวนะจริงๆเนี่ยอยากได้ปลาเหมือนเขาเรียกปลาลังไหมที่เอาไปแกงส้มอ่ะแกงส้มชายน้องเดินน้องดูไปเลยที่ไหนมีปลาลังใช่ไหม ขอบคุณครับพี่ จ้าอันนี้ก็เป็นถามได้ค่ะโอเคขอบคุณมากน้องโตมาครบนะรวมมาสวัสดีครับ แสดง อันนี้ขายยังไงคะน้อง200ค่ะอ้อยทำอะไรกินอ้อย แกงส้มปลานี้อร่อย ที่พี่เลยเคยให้มาน่ะ ปลาคือปลาอะไร ปลาเขาเรียกว่าปลาลังใช่ไหมพี่อ๋อนี่ ทำไหมจ๊ะ ทำค่ะ เรีย180 เนี่ย อันนี้ปลาอะไรพี่ ปลาอูฉาง อร่อยไหม อร่อยแกงส้มต้มยำทอดย่าง ปลาอะไรนะ อูฉาง หูช้าง สีช้า เออเราทำกินเอง หอม350ทำให้หน่อยนะจ้ะไหนไม่ดีจริงตัวใหญ่ๆถึงมีเนื้อค่ะ แต่บางคนก็ชอบใหญ่บางคนก็ชอบเล็กบางตัวเล็กก็ได้หลายตัวตัวใหญ่ก็ได้หน่อยตัวมันก็เหมือน ตัวไหนอร่อย ก็อร่อยเหมือนกันค่ะตัวใหญ่ก็เนื้อนานกว่าตัวเล็กก็น้อยหาตัวเนื้อหนา เอา2 โลอ่ะทำให้ได้
ซื้อตัวอื่นเลยเดี๋ยวก่อน อันหนึ่งก็ไม่เยอะเห็นหัวเลยเนี่ยมันมีคนส่งแล้วไงเขาจะได้ไม่ต้องส่งจ้างเนาะ เอาอันนี้ก่อนเด้อถุงไม่ได้เอามาเราเนาะปูดอง แต่ว่าปูแบบแก่แล้วที่ไม่ได้ถึงน้อยกินไม่มีเลย ถามดิเป็นคนแก่ ชิมไหมคะหอยไหมแล้วนะจ๊ะทำไหมจ๊ะถ่ายมือได้เลยจ้า เขาไม่มีอ่ะ แถวนี้ หอยไหมจ๊ะเลือกได้เลยชิมไหมคะหอยนางรมไหมเลือกได้เลยจ้าชิมสิ โอ๊ยอ่อยเดินบนอยู่